ช่องเสริมมาไทยตอนนี้เป็นเวลา7:30ของวันที่3โอ้โหวันนี้ฟ้าถล่มฝนตกแรงมากพายุแรงต้นไม้หักเพียบทั้งสดผมตื่นตอนตี 5โอ้โหต้นไม้หักเป็นแถวเลยนะครับกิจกรรมก็นี่มาดูดิว่าเส้นทางไปส่งเด็กโรงเรียนพญาประเสริฐมันเป็นไงแมวดูกันว่าคือเส้นนู้นปกติผมจะไปเส้นออก53ออก112แล้วก็จะออกตรงบดินทร์แต่ผมดูสถานการณ์แล้วเส้นนู้นหน้ารถจะติดแล้วมันจะมีแบบทำถนนโรงเรียนลูกผมพญาประเสริฐนี่คนเดินก็ต้องมีเป็นแถวนี่เห็นไหมคือเส้นทางนี้มันจะยากหน่อยแต่ผมว่ามันน่าจะไวกว่าใช้รถมารถติดมากแล้วมันทำถนนอีกนี่แต่ก่อนแถวนี้ก็เป็นชุมชนเห็นไหมแต่เนี่ยเขาบอกอนาคตเนี่ยมันจะทำเป็นตึกแถวส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนของซอย39จะเป็นชุมชนนี่เขาลื้อหมดเลยครับแต่ก่อนเป็นเหมือนชลัมนะครับทางก็จะประมาณนี้สตังค์ยกมือของนี้พอเลยนี่นะครับลูกผมไอ้คนโตก็เรียนอยู่บดินทร์ก็ปิดเทอมแล้วเหลือแต่ตัวเล็กนี่น่าจะปิดหลังสุดอะสอบวันที่สอบวันที่6ที่7เรียนเลี้ยวซ้ายนี่เลยลูกนี่นะทางเขาทางคนเดียวไปโอ้ยมันแน่นอนมากเลยผู้หญิงคนนี้นะครับนี่นะครับก็เดินเลาะคลองมาเข้าซอยประเทศเข้ามาประมาณสักข้ามสะพานสัก200 เมตร300 เมตรก็จะมีทางเลาะคลองนี่แหละเห็นไหมนี่นะนั่นก็เป็นเขตเป็นศูนย์พัฒนาของวันทองหลางไปเลยลูกไปเลยลงไปเราก็จะช่วยกันอย่างเงี้ยเลยหลีกกันน้ำใจให้กันบางคนหยุดบางคนไปประมาณนี้แหละตั้งเป็นไงเส้นทางนี้เป็นดีก็รู้ไหมที่นู้นมันติดไหมอ๋อที่นู้นติดเอาฝากช่องให้พ่อหน่อยกดเลยนะกดแชร์กด Subscribe พูดดังๆดิกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะให้ช่องปังใช่ไหมโอเคนี่ก่อนเข้านี่อันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งเป็นทางเลือกของโรงเรียนพญาประเสริฐมันอยู่ในซอยถ้ามันติดเส้นโลตัสเส้นบดินทร์เราก็ออกแล้วก็มาเส้นนี้นี่ก็เลี้ยวซ้ายครับมารีวิวทางเข้าตั้งดูวิ่งงานเลยรีวิวครับแบบหน้าโรงเรียนแล้วแต่เมื่อเช้านี้ผมมาอยู่กรุงเทพเกือบ30-40 ปีนี่ผมว่าเมื่อเช้านี่ลมแรงสุดนะครับลมแรงสุดจริงๆไปโอ้เนี่ยแต่ว่ามันคือจริงๆฝนตกรอบช่วงประมาณตี 4:50โอ้ลมแรงมากนะครับเราจะเข้าประมาณนี้เอาตั้งไหว้ครูลูกไหว้ครูนะครับนี่ก็โรงเรียนเฮ้ยครูพี่แหม่มจะไปไหนนั่นฮะทุกคนที่ทำปกปักรักษาดีพ่อคนน้องชายจิตใจไทยจนขอให้แข็งแรงและมีความสุขเรียนเก่งดีวันดีคืนสอบได้ที่1แล้วก็ว่ายน้ำที่ติดทีมทำไปโอลิมปิกเด้อเพียงบ๊ายบายช่องพ่อบายบายภารกิจเรียบร้อยแล้วครับผมชมเด็กก็ประมาณนี้นะครับแต่เมื่อเช้านี่ลมแรงจริงพายุแรงใหญ่ก็พยามาที่จัดงานแค่นี้ครับบ๊ายบายช่องเสริมมาไทยแค่นี้แหละครับ